Hello，大家好！相信很多人都有听说过最近爆红的一出泰国 BL 剧，就叫做《假偶天成》。因为我呢也刚好有在追这部戏，所以呢就想說來拍一個 reaction。那我們就一起看看吧。จับนมมึงหน่อยได้ปะ มึงบ้าปะเนี่ยไปอาบน้ำไป กินหน่อยนะ เฮ้ย ครั้งที่แล้วกูให้พวกมึงอัดคลิปมาส่งใช่ปะคราวนี้กูจะให้พวกมึงจับคู่กัน มึงมีคู่ยังอ่ะช่างแม่งเหอะไปก่อนนะ เฮ้ย เดี๋ยวดิยังคุยกับมึงไม่จบเลย วันเสาร์เนี้ยกูมีแข่งบอลมาเชียร์กูด้วยนะ คงไม่วะนัดเนี้ยลีดมอไม่ต้องเข้า เกี่ยวอะไรกับลีดมอร์กูอยากให้มึงมาเชียร์กู เออไอ้ท้ายมึงเบาๆหน่อยดิทำไมมึงสั่นขนาดนี้วะ กูกลัวเลือดอ่ะ งั้นกูก็คงกลัวด้วยวะนี่กูว่าสั่นไปหมดแล้วเนี่ย แต่เป็นใจนะ เดี๋ยวกูมีงานต้องทำวะเดี๋ยวกูไปก่อนนะ เฮ้ยชนะแล้วเว้ยเป็นไงขออีกรอบเลย ไม่เอา เอ้ย ทำอะไรกูวะ กูช่วยเปลี่ยนไงแล้วไม่ต้องนอนดีกว่า ถอดให้หมดเลย มีคน อีสารเลวเฮียนี่สรุปไอ้กีหรือไอ้สารวัตรแม่งเป็นตัวอันตรายมากกว่ากันวะ เฮ้ย กูว่าสารวัตรแล้วอะแม่งไปถึงห้องมึงขนาดเนี้ย ถ้ามึงจะเสร็จมันก็ไม่แปลก แต่เอาจริงๆ ช่วงนี้กีนก็ไม่ค่อยมายุ่งกับมึงแล้วไม่ใช่หรอ แล้วเมื่อไหร่มึงจะให้มันเลิกแกล้งตามจีบมึงสักทีวะ รอยรูปตามสัญญา ทีนี้ก็ตามพี่รักษาสัญญาบ้างเลยครับ น้องแม่งทำซะขนาดนี้ มึงไม่รับติวเนี่ย เสียหมานะเว้ย ก็ได้ เดี๋ยวกูติวให้ พอใจยัง ไม่ใช่นะ กินพูดเรื่องอะไรอ่ะ ทำไมต้องมาโกหกกันด้วยอ่ะ เราได้ยินทั้งหมดที่ทายคุยกับเพื่อนในห้องน้ำแล้ว เขารู้ว่าทั้งหมดมันเป็นแผนของทายทำไมต้องประชดกรีนแรงขนาดนี้ด้วย ไม่ได้ไปโชดแต่เราไม่ได้คิดอะไร ทาย กินรู้ว่ากินอาจจะยังดีไม่พอสำหรับทาย แต่ขอได้ไหมอ่ะ ให้โอกาสกินอีกทีได้ไหม ใครบอกว่าเราจีบมันไปชดกิน ที่เราทำไปทุกอย่าง เราทำเพราะเราชอบไปทายจริง เราไม่เชื่อ
เราได้ยินมาหมดแล้วว่าทั้งหมดนี้มันเป็นแค่แผน ตอนแรกเป็นแค่แผนเว้ยแต่พอทำไปทำมา เราว่าเราชอบไปทายจริงๆว่ะ ยังไงกินก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อใช่ไหมต้องให้จูบมันตอนนี้เชื่อป่ะ เราเชื่อเราก็ได้ ว่าสารวัตรอะชอบไทยจริง เกือบไปแล้วไหมล่ะ ว่าแต่มึงรู้ได้ไงว่ากีนมาหากูอะ ก็ไอ้กีนมันตามมึงมาตั้งแต่ที่มอแล้วอะกูเลยว่าไม่น่าจะมีอะไร เมื่อกี้ถ้ากีนไม่ห้ามอะมึงจะจูบกูจริงๆเหรอ มึงคิดว่ากูจะจูบมึงจริงๆเหรอ กูรู้ว่าไอ้กีนมันทนไม่ได้กูเลยพูดไปงั้นอะใครจะจูบมึง เขามาว่ะ แค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวครับ ขอดูบัตรหน่อยครับ บัตรผมอยู่กับเพื่อนครับผมที่เพิ่งเข้าไปเมื่อกี้ครับ เดี๋ยวผมไปเอามาให้นะครับ บอกให้เพื่อนเอาบัตรผมมาให้ก่อนนะครับ คือเอ้ยนั่นอะไรอ่ะ เข้าไม่ได้นะคะ เอ่อ เอ้าไอ้วัดซ้อมดนตรีเสร็จแล้วเหรอ พอดีเลย งั้นไปหาอะไรกินกันปะเป็นไรวะมึงมีนัดแล้วเหรอ 那个眼神太绝了。 แล้วอยู่ดีมาชวนกูงี้แม่งประหลาดว่ะ เฮ้ย คิดมากว่าสารวัตรเพื่อนรัก คืนนี้ไปหาอะไรกินกันปะนะ คืนนี้กูไม่เล่นที่ร้านแอลกอฮอล์อะเหมือนแบบซ้อมใหญ่วงกูที่เล่นเปิดในสครับวันเสาร์เนี้ยไปเจอกูที่นั่นแล้วกันเล่นเพลงสครับเต็มเลยมึงน่าชอบ โอเคเว้ย เนี่ยพอดีเขาฝากใบโพชัวร์มาให้ ลองดู ค่ายปฏิบัติธรรม3 วัน 2 คืน ใช่ น่าจะเหมาะกับคนอย่างหนุ่มนะ เหมาะกับคนอย่างผม 哇， ค่ายปฏิบัติธรรม 变。 ขอบคุณครับ สรุปของคนที่ชื่อสาร แล้วถ้าแนนซี่ทำได้อะนะ เดี๋ยวเราติปพิเศษให้เลย 又是这一招。 ซ้อมเลยเหรอ ลากค่ะวันนี้เราไปไหนกันต่อดีคะ เฮ้ย แบบนี้มันเยอะไป เยอะไปเหรอ เบาๆกว่านี้หน่อย ขอแบบเนียนๆอ่ะ งั้นแบบนี้ได้ไหมนี่ละกินขนมไหมคะ ไอ้วัดมาแล้ว ไอ้วัดมาแล้ว หล่ออ่ะ ไงตัววุ่นวายรอนานปะ 漂亮姐姐在 ไม่ 干嘛 นาน แต่ว่าจะกลับละพอดีมีงานต้องไปเคลียร์ นั่ง มึงนั่งนี่เลย เดี๋ยวกูเลี้ยงเอง รอดูเล่นก่อน 这姐姐没有功能啊，姐姐在干嘛？ เอาเนี่ยจะจ้างมาทำไมวะเนี่ย สำหรับเพลงนี้นะครับ ผมขอมอบให้กับไอ้งี่เง่าคนหนึ่งที่ไม่ยอมอยู่ฟังผมเล่นเพลงนี้ครั้งแรก เพลงนี้มีชื่อว่าทุกอย่างนะ เ
อยากถ่ายรูปกับสารวัตรอ่ะพาขอให้หน่อยนะนั่น อยากได้ก็ไปขอเองดิ ถามแค่นี้ต้องหงุดหงิดด้วยทำกันเป็นแฟนไปอย่างนั้นแหละสาด ก็คนเราอะนะ ต่อให้จะเก็บอาการเก่งแค่ไหนเนี่ย ถ้ามีใครมายุ่งกับคนที่เราชอบอะก็จะแสดงอาการถึงออกมา ขอโทษครับพี่ ไม่เป็นไรครับน้องไทย พี่รู้จักชื่อผมด้วยเหรอ ลีดมอทั้งคนจะไม่รู้จักได้ไงล่ะ อ๋อ จริงด้วย ยังไงก็ขอโทษด้วยนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวสิ พี่ไม่ว่าแล้วก็ได้ที่เราเดินชนพี่อะแต่พี่ขอเซลฟี่ด้วยรูปหนึ่งได้ปะ นี่ ขอบใจนะ 这一对有点太强行了吧？ เฮ้ย 根本就不搭。 เงินบ้าเลยวะ ถ้ายังอยากไปขอลายเซ็นวงสครับหลังเวทีกูรออยู่หน้าคอนเสิร์ต มึงเป็นไรไทย กูหึงมึงไง มึงพอใจปะถ้าเราอยากรู้ว่าเขาแอบชอบเราไหมเนี่ย ต้องทำให้เขาหึงใช่ปะ ใช่
ตรเจ็บตูดเลยว่ะ แล้วใครมันขึ้นไปนั่ง มันเมื่อยอ่ะ มึงว่าเขากรีดกูหรือกรีดสครับวะ ใครก็กรีดมึงกรีดสครับเว้ย ขอบใจมากนะมึงที่มาดูเป็นเพื่อนนะ ก็สนุกดิ มึงรู้ได้ไงวะ รู้อะไรวะ ก็เมื่อกี้ในคอนเสิร์ตอะมึงรู้ได้ไงว่าพี่เขาจะเล่นเพลงลึก รู้ดิ ก็ปีที่แล้วกูก็มาดูคอนเสิร์ตที่นี่ ความรู้สึกแม่งคล้ายกันเลยยิ่งพูดแล้วอะนะ แม่งโคตรคิดถึงเลยว่ะ แม่งโคตรรู้สึกดีอ่ะ ๆ กูรู้ มึงรู้ได้ไงอ่ะ ก็ 让我总结一下我们这是第6集的观看的心得。我觉得以目前的剧情的处理来说，我不是非常满意。以目前的剧情对于 Green 这个角色的安排，因为当然其实我们知道主角是莎拉瓦跟 Time 2个人嘛，那但是我觉得其实你要成就2个人的情感，不见得要去伤害第3个人。那就是但以目前的剧情的状况来说，我觉得对于 Green 这个角色，其实我觉得是有一点残忍的。那后续呢会怎么样发展，我们不知道。就是我只是希望说，在后面呢，能够对 Green 这个角色能够有个妥善的安排。希望2个人的幸福不是建筑在伤害另外1个人的基础上面。然后再来呢，我觉得就是另外一个那个乐团学长啊，因为可能在我的既定印象里面，他就已经跟 Frank 是一对了，所以我觉得他就是在这出戏里面硬要介入 Win 跟 Bright 之间，我就觉得有一点强行介入的感觉，就觉得有一点好像有点刻意，然后强行要这种3角恋的感觉，3角恋4角恋的感觉。那事实上其实可能我的刻板印象已经很深了，因为我本来就很喜欢 Drake 跟 Frank 这一个 couple， 因为我之前看过他们的另外一个作品《我的阿弟》。然后其实我本来就已经很喜欢这一对 CP， 就是真的是非常可爱。那在这出戏里面呢，那就硬要把 Drake 进来，强行再介入另外一对 CP 里面，我就觉得看起来就觉得有一点障碍，觉得就是好像有点刻意的感觉。那再来呢，就是最后他的第6集最后面的这个伏笔，我觉得也还蛮不错的，就是在戏的最后面呢，然后就是给你一个悬念，就是说我们在这出戏的开头的时候，一直以为说莎拉瓦是因为都一直是一个被动的角色，然后是因为他因为种种原因，然后想要摆脱 Green 的骚扰，所以呢就是去拜托莎拉瓦能够配合他演出。那事实上呢，在这一集的结尾呢，就埋了一个伏笔，说其实到底是谁是主动的，就是这一段感情是谁先开始，谁先起的头。那很显然的，其实是跟我们一开始想象的并不一样。然后呢，果然这出戏就是又再次完全印证了，在 BL 剧的世界里面，颜值呢真的是占了成功的一个关键的要素，至少占了50%以上。当你的选角选对的话，其实基本上你就成功了1半。然后呢，我还是非常的期待后面 Drake 跟 Frank 他们会怎么样的一个发展。对，但是因为私心，我本身就是 Drake 跟 Frank 的一个粉丝，希望他们在后面呢也能够有更多剧情发展，能够撒更多的糖给大家。那我觉得特别要提的，关于这出戏它之所以会那么成功的，也有一个要素，就是在于它2个主要演员，他们不光是他们颜值长得好，他们其实事实上他们在表演的时候，他们是非常的入戏跟深情的，尤其是 Bright 他天生就是长的样子呢，就是极度的俊美。那尤其是他在很多
的时候，他的那个眼神是非常非常的勾人的。你可以感觉到这个男生他在演出的那个当下，他其实是非常进入这个角色的一切的情绪，然后他包括他很多深情的看着 Win 的时候，你可以感受到他其实他在他心里面对于对方的那个无限的情感、无限的疼惜、无限的向往的那个眼神，其实 Bright 的表演，他的表现是非常非常好的，他能够让观众能够在观看的那个当下，马上就被他的眼神吸引进这个剧情里面，这个当下的氛围里面。当然，包括他也是为他的表现也是非常非常好。那我觉得在两个人他彼此搭配之下，你可以感受到真的有很浓的一个 chemistry， 一个很深切的化学变化在他们这两个演员之间迸发出来。所以，其实事实上看戏的人，即便隔着荧幕，他也能够很深切的能够进到他们的那个情境里面。包括我刚刚其实在看很多的剧情，在萨拉瓦他在演唱的时候啊，太往萨拉瓦的方向看过去，他们彼此之间深情的对望，然后彼此之间没有说一句话，然后眼神的交汇，彼此之间他们一种心领神会的感觉，都是表现得非常非常好的。我们其实在看很多 BL 剧的时候，其实最害怕的就是看到一些演员他们的表现是相敬如宾，他们可能只是彼此之间只是在对台词，然后只是在过场把这个剧情把它演完，你会觉得他们在表演的当下好像只是把对方当做一个对台词的工具等等的。那其实事实上在这出戏里面，你都完全不会有感受到这些让你情感上面有阻碍的这种表演方式。那其实这两位演员其实他们都表现得非常非常好，所以因此呢，这两个演员就能够很完美的架构出这整个故事里面成功的两个角色，然后你会觉得这个世界是非常真实的，然后有温度的。对，然后我觉得这是他们表现得非常成功的一个地方。好，以上就是第6集我的观看的 reaction， 然后那接下来剧情会怎么样发展呢？那我们就继续期待咯。